และยิ่งหนักกว่านั้นก็คือว่าวันนี้เรามีผู้นำฝ่ายค้านนะหรือว่าการนำของพรรคก้าวไกลเนี่ยที่ดูเหมือนว่าเวลาที่จะให้สัมภาษณ์หรือแม้กระทั่งตั้งคำถามไปที่รัฐบาลของคุณเศรษฐาณปัจจุบันนี้นโยบายต่างๆเนี่ยก็ดูจะไม่เข้มแข็งดูอ้ำอึ้งตลอดเหมือนกับที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจให้สัมภาษณ์เหมือนกันเพราะว่ามีคนตั้งประเด็นเรื่องนี้ว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าวันนี้ก้าวไกลเนี่ยมีการเกี้ยเสียกับเพื่อไทยหรือเปล่าทำไมถึงเรื่องของการตอบคำถามหรือว่าการค้านไปที่รัฐบาลนโยบายต่างๆเนี่ยมันดูไม่เข้มแข็งมันดูอ่อนแอมันดูไม่หนักแน่นเหลือเกินค่ะไม่หรอกครับเรื่องนี้ผมเข้าใจพรรคก้าวไกลนะครับเพราะในสมัยพรรคอนาคตใหม่นะครับผมก็เป็นหัวหน้าทีมนะครับที่ทำเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยตัวเองก็ต้องบอกว่าถ้าเราอยากจะยกมาตรฐานการทำงานให้สูงนะครับข้อมูลต้องมีคุณภาพการอภิปรายต้องมีเนื้อหาที่หนักแน่นนะครับรัฐบาลทำงานมาได้6 เดือนนะฮะรัฐบาลตอนนี้น่าจะเท่าไหร่7 เดือนแล้วมั้งน่าจะ7 เดือนแล้วนะครับซึ่งการจัดงบประมาณนะครับที่เป็นภายใต้ของรัฐบาลของคุณเศรษฐาเองครม.ของคุณเศรษฐาเองนะครับก็ยังไม่เห็นชัดนักดังนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเศรษฐานิดนึงแล้วก็ต้องเข้าใจพรรคก้าวไกลนิดนึงถ้าข้อมูลที่ไม่หนักแน่นนะครับเอามาอภิปรายไม่ไว้วางใจผมคิดว่าตรงนี้ต่างหากที่เป็นผลเสียการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบที่สำคัญที่สุดของฝ่ายค้านถ้าใช้พร่ำเพรื่อใช้อย่างไม่มีเรื่องราวนะครับที่หนักแน่นเพียงพอผมคิดว่าอันนั้นก็คงจะทำให้พรรคก้าวไกลไม่สง่างามนะครับดังนั้นผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องเกียร์เสียอะไรหรอกครับแต่เป็นเรื่องของการที่พรรคก้าวไกลต้องการทำรงไว้ซึ่งมาตรฐานการทำงานสภาที่มีคุณภาพครับนะคุณผู้ชมก็คิดเอาก็แล้วกันแต่ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเบรกบรรยากาศของการที่มีขบวนการพยายามจะบอกว่ายิ่งลักษณ์ตอนนี้บริสุทธิ์ผุดผ่องเลยนะคือมันงงมากโอเคยกฟ้องคดีคุณทวินใช่ยกฟ้องคดีรถโชว์แต่อย่าลืมว่า2 คดีนี้รออัยการสูงสุดในการยื่นอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาให้เวลา30 วันแล้วก็พยายามบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเทียบฐานความผิดแล้วเบากว่าทักษิณแต่ยิ่งลักษณ์ถูกตัดสินให้ปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต 8-9 แสนล้านบาทนะครับในโครงการจำนำข้าวไม่ได้บอกอะไรเลยเอาความจริงมาเล่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ดูเอาก็แล้วกันว่าขบวนการมันตอนนี้มันเป็นยังไงเกี้ยเสียไม่เกี้ยเสียรอมชอมไม่รอมชอมมันจะหวังผลน้ำบ่อไหนก็ช่างหัวมันแต่มาเรื่องที่น่ายินดีกันก่อนคุณผู้ชมรู้จักอาจารย์ชัยยันชัยพรดีอาจารย์ชัยยันชัยพรเนี่ยเป็นผู้ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับนักวิชาการคนหนึ่งที่ชื่อว่าณัฐพลใจจริงที่เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาและเขียนวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในหัวข้อการเมืองไทยสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามภายใต้ระเบียบโลกสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไปจัดพิมพ์เป็นหนังสือชื่อขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีแล้วก็อีกเล่มหนึ่งชื่อขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันอาจารย์ชัยยันบอกว่าเฮ้ยคุณเอาข้อมูลที่ไม่มีอยู่จริงขีดเส้นใต้นะฮะนายณัฐพลใช้ข้อมูลจากหนังสือที่ไม่มีอยู่จริงมาอ้างอิงเป็นส่วนหนึ่งในวิทยานิพนธ์และพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์สร้างกระแสความรู้สึกให้คนอ่านหนังสือเกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์ปรากฏว่านายณัฐพลเนี่ยถูกทายาทสกุลรังสิตฟ้องเรียกค่าเสียหาย50 ล้านบาทแต่นายณัฐพลฟ้องอาจารย์ชัยยันชัยพรเรียกค่าเสียหาย1 ล้านบาทหาว่าหมิ่นประมาทคดีเดินไปถึงศาลครับวันนี้ศาลอาญาพิพากษาคดีนี้บอกว่าจำเลยคืออาจารย์ชัยยันนะครับในฐานะประชาชนทั่วไปมีเสรีภาพในการเห็นต่างจากเนื้อหาหรือข้อความในผลงานของโจทก์เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าคุณผู้ชมต้องอ่านฟังดีๆนะครับจำเลยก็คืออาจารย์ชัยยันเป็นหัวหน้าโครงการงานวิจัยและดำเนินการวิจัยของนักวิชาการตรวจพบจุดบกพร่องในวิทยานิพนธ์ของโจทก์และจำเลยแจ้งไปยังบัณฑิตวิทยาลัยจนกระทั่งมีคำสั่งระงับเผยแพร่วิทยานิพนธ์ฉบับดังกล่าวตั้งแต่ปี 2562 แต่นายณัฐพลใจจริงกลับนำเนื้อหาที่มีจุดบกพร่องดังกล่าวไปพัฒนาเขียนเป็นหนังสือและมีการตีพิมพ์เผยแพร่สู่สาธารณชน
จำเลยคืออาจารย์ชัยยันในฐานะประชาชนย่อมมีสิทธิ์ตรวจสอบว่าเนื้อหาบทความงานเขียนดังกล่าวถูกต้องหรือไม่แม้ไม่มีหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบวิทยานิพนธ์ของโจทก์หรือแม้แต่จำเลยไม่ได้รับผลกระทบจากเนื้อหาก็ตาม ยิ่งกว่านั้นเมื่อจำเลยตรวจสอบแหล่งอ้างอิงโดยมีศาสตราจารย์ดร.สมบัติจันทรวงศ์มาเบิกความสนับสนุนถึงว่าจำเลยได้ตรวจสอบตามหลักวิชาการแล้วปรากฏว่าไม่มีข้อความที่นายณัฐพลเขียนจากแหล่งอ้างอิงเลยอีกครั้งยังมีการตีข้อความเห็นโดยไม่มีข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงครับหนังสือ2 เล่มนี้มีการตีความเห็นตีความข้อความเห็นโดยไม่มีข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงอันมีลักษณะที่อาจารย์ชัยยันเห็นว่าเป็นการบิดเบือนอาจารย์ชัยยันจึงย่อมมีสิทธิทางวิชาการโต้แย้งหรือนำเสนอให้สาธารณชนไม่ว่ารูปแบบใดทั้งสื่อออนไลน์เว็บไซต์แอปพลิเคชัน Facebook และให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบข้อความอีกด้านอีกทั้งเพื่อเป็นความเป็นธรรมต่อบุคคลที่นายณัฐพลกล่าวถึงในผลงานโดยเฉพาะผู้ที่ล่วงลับไปแล้วไม่มีโอกาสโต้แย้งหรือให้ข้อเท็จจริงถึงเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่ศาลเป็นผู้วินิจฉัยนะครับเพื่อความเป็นธรรมต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งนายณัฐพลเขียนถึงโดยไม่ปรากฏแหล่งอ้างอิงการโพสต์ข้อความของอาจารย์ชัยยันตามฟ้องนับได้ว่าอาจารย์ชัยยันได้กระทำหน้าที่ของบุคคลในฐานะปวงชนชาวไทยในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรวมทั้งนับได้ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริตเพื่อความชอบธรรมติชมด้วยความเป็นธรรมอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำได้ตามประมวลกฎหมายอาญาดังนั้นข้อต่อสู้ของอาจารย์ชัยยันชัยพรฟังขึ้นข้อเท็จจริงอื่นนอกจากนี้ไม่ต้องวินิจฉัยคือใช้การตีข้อความที่ไม่มีอยู่จริงดังนั้นข้อเท็จจริงอื่นไม่ต้องฟังค่ะซึ่งเนื้อหาพิพากษาว่ายกฟ้องครับยกฟ้องนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยเนื้อหาที่นายณัฐพลเนี่ยใช้ในการทำวิทยานิพนธ์ก่อนที่จะนำมาถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือซึ่งศาสตราจารย์ชัยยันได้มีการตรวจสอบและพบว่ามีความไม่ถูกต้องเกือบ20จุดยกตัวอย่างเช่นในวิทยานิพนธ์หน้า85นายณัฐพลเนี่ยมีการระบุว่าจอมพลป.ได้มีการถกเถียงกับกรมพระยาชัยนาทนเรนทรเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญที่มีเนื้อหาตามที่กลุ่มRoyalist ดำเนินการร่างแล้วก็มีการเรียกร้องให้พระองค์ระวังในการให้คำปรึกษาการให้คำแนะนำต่อองคมนตรีและการมีบทบาททางการเมืองของสถาบันกษัตริย์นอกจากนี้จอมพลป.ได้เห็นแผนการทางการเมืองของกลุ่ม Royalist ในการร่างรัฐธรรมนูญจึงต้องการให้มีการตั้งคณะกรรมการร่างใหม่หรือขอให้แก้ร่างที่กลุ่ม Royalist ได้มีการทำขึ้นซึ่งนายณัฐพลเนี่ยได้มีการอ้างเอกสารนะคะซึ่งเอกสารนั้นมีการระบุเอาไว้ว่านั่นคือNara Central Document File ปี 1945 ถึง 1949 แต่จากการตรวจสอบพบว่าเอกสารที่มีการกล่าวอ้างนี้ไม่ได้มีการกล่าวถึงเรื่องนี้แต่อย่างใดหรือแม้กระทั่งเนื้อหาในวิทยานิพนธ์หน้า 44 ของนายณัฐพลมีการอ้างเอกสารจากการทางการทูตของสหรัฐอเมริกามีการรายงานหลังจากกรณีสวรรคตของรัชกาลที่ 8 บอกว่าเกิดขึ้นสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดการก่อกำเนิดของกลุ่มพระราชวงศ์หลายตระกูลแล้วก็มีการนำตัวอย่างก็คือราชสกุลสวัสดิวัฒน์ที่มีสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีและหม่อมเจ้าสุภาสวัสดิ์เป็นแกนนำในการที่มีการสนับสนุนราชสกุลจักรพงศ์ให้ขึ้นมามีอำนาจเหนือราชสำนักแทนมีการบอกว่าอ้างอิงเอกสารจากทางการทูตสหรัฐแต่จากการตรวจสอบเนื้อหาเอกสารพบว่าในเอกสารนั้นระบุแค่คำว่ามีความทะเยอทะยานเกิดขึ้นในบรรดาพระราชวงศ์ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับพระองค์จุลหรือว่าพระนางเจ้ารำไพเท่านั้นไม่ได้มีการระบุเรื่องของการสนับสนุนราชสกุลจักรพงศ์ขึ้นมาให้มีอำนาจเหนือราชสำนักแต่อย่างใดซึ่งประเด็นตรงนี้แหละก็ทำให้ทางด้านของหม่อมราชวงศ์ปรียนันทนารังสิตซึ่งเป็นหลานของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรเนี่ยเป็นโจทก์ฟ้องนายณัฐพลเรื่องของการบิดเบือนทำลายชื่อเสียงของต้นราชกุลรังสิตต่อศาลแพ่งแล้วก็มีการเรียกค่าเสียหาย50 ล้านบาทนี่เป็นแค่บางช่วงบางตอนจาก20จุดที่อาจารย์ได้มีการตรวจสอบนะย้ำอีกทีนะครับหนังสือชื่อขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีและหนังสือขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันอาจารย์ชัยยันบอกว่านายณัฐพลใช้ข้อมูลจากหนังสือที่ไม่มีอยู่จริง
มาอ้างอิงเป็นส่วนหนึ่งในวิทยานิพนธ์และพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์เพื่อสร้างกระแสความรู้สึกให้ผู้อ่านเกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์และศาลได้วางบรรทัดฐานเอาไว้นะครับว่าการโพสต์ข้อความของอาจารย์ชัยยันที่เมื่อกี้บอกว่านายณัฐพลใช้ข้อมูลที่ไม่มีอยู่จริงเนี่ย ครับ นับได้ว่าจำเลยหรืออาจารย์ชัยยันได้กระทำหน้าที่ของบุคคลในฐานะปวงชนชาวไทยในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ชี้หน้าได้เลยครับต่อจากนี้พวกไหนล้มเจ้าบอกมันเลยครับว่าไอ้โกหกไอ้บิดเบือนไอ้ล้มเจ้ามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ